คุณแม่ทรายนะคะให้กับน้องขวัญเงินนะคะพี่ใบทองนะคะแล้วก็พลายเหมืองทองนะคะเชือกละ 3,000 คะแนนนะคะขอขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่นะคะที่มอบคะแนนให้กับน้องช้างนะคะมอบให้น้องขวัญเงินก่อนค่ะ 3,000 คะแนนนะคะนี่ให้ง่วงให้ง่วงให้ง่วงขอบคุณครับนี่ให้ง่วงยืนทางนั้นเมืองทอง 3,000พี่ใบทองติดไว้ 2,000 ก่อนเอาไป1,000 ก่อน คะแนนสุดไม่พอขอบคุณค่ะนะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอบคุณก่อนเด็กๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะขอพรให้กับคุณแม่ทรายท่านมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณที่เอ็นดูเด็กๆนะคะ